การใช้สติปัญญาในพุทธศาสนาคลายความวิตกกังวลต่อ AI และสร้างสันติสุขในอนาคตสวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านในยุคปัจจุบันนี้เทคโนโลยีโดยเฉพาะปัญญาประดิษฐ์หรือ AI ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราอย่างรวดเร็วหลายคนรู้สึกทั้งตื่นเต้นและกังวลบางคนกลัวว่า AI จะมาแทนที่มนุษย์กลัวตกงานกลัวโลกจะเปลี่ยนเร็วเกินไปจนใจตั้งรับไม่ทันวันนี้ผมขอชวนทุกท่านมามองเรื่อง AI ผ่านแว่นตาของพุทธศาสนาเพื่อเรียนรู้ว่าเราจะใช้สติและปัญญาอย่างไรให้ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีกลายเป็นหนทางสู่สันติสุขมิใช่ต้นเหตุแห่งความทุกข์ข้อ 1. ความกลัวเกิดจากใจที่ยังไม่รู้เท่าทันพระพุทธเจ้าตรัสว่าทุกข์เกิดจากความยึดมั่นถือมั่นความวิตกกังวลต่อ AI แท้จริงแล้วไม่ได้เกิดจาก AI โดยตรงแต่เกิดจากใจเราที่ยึดติดกับความมั่นคงเดิมๆยึดติดกับภาพอนาคตที่เราเคยคุ้นเคยเมื่อสิ่งใหม่เข้ามาใจจึงต่อต้านและกลัวหากเรามีสติเราจะเห็นว่าความกลัวเป็นเพียงอารมณ์หนึ่งอารมณ์นี้เกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปเมื่อเรารู้ทันความกลัวความกลัวก็ไม่สามารถครอบงำใจเราได้ข้อ 2. อนิจจัง AI คืออีกหนึ่งรูปแบบของความเปลี่ยนแปลงหลักธรรมสำคัญข้อหนึ่งคืออนิจจังทุกสิ่งไม่เที่ยงโลกนี้ไม่เคยหยุดเปลี่ยนจากแรงรามมือสู่เครื่องจักรจากจดหมายสู่โทรศัพท์จากสมองมนุษย์ล้วนๆสู่ปัญญาประดิษฐ์ AI ไม่ใช่ศัตรูแต่เป็นปรากฏการณ์แห่งเหตุปัจจัยที่เกิดขึ้นตามกาลเวลาหากเราฝืนไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลงใจก็จะทุกข์แต่ถ้าเรายอมรับว่าความเปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาของโลกใจเราจะเบาลงและพร้อมเรียนรู้ข้อ 3. สติเครื่องมือสำคัญในการอยู่ร่วมกับ AI อย่างไม่หลงพระพุทธเจ้าสอนให้เราเจริญสติคือความระลึกรู้ตัวในปัจจุบันขณะเมื่อใช้ AI ใช้ด้วยสติไม่ใช่ใช้ด้วยความหลงรู้ว่า AI เป็นเครื่องมือไม่ใช่ตัวตนรู้ว่าเราเป็นผู้ใช้ไม่ใช่ผู้ถูกครอบงำหากขาดสติเราอาจเสพข้อมูลจนใจฟุ้งซ่านเปรียบเทียบตนเองกับเครื่องจักรจนเกิดความทุกข์ปล่อยให้เทคโนโลยีชี้นำชีวิตแต่เมื่อมีสติเราจะเลือกใช้ AI เพื่อเกื้อกูลชีวิตมิใช่ทำลายใจข้อ 4. ปัญญาเห็นตามความเป็นจริงปัญญาในพุทธศาสนาคือการเห็นความจริงว่า AI ไม่มีจิตไม่มีเมตตาไม่มีศีลธรรมในตัวเองคุณค่าและศีลธรรมต้องมาจากมนุษย์ผู้ใช้ AI อาจเก่งในการคำนวณแต่ไม่อาจแทนที่ความกรุณาความรับผิดชอบความตื่นรู้ทางจิตใจเมื่อเราเห็นเช่นนี้เราจะไม่ดูถูกตนเองและไม่ยก AI ขึ้นมาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหนือมนุษย์ข้อ 5. ทางสายกลางไม่กลัวไม่หลงพระพุทธเจ้าทรงสอนมัชฌิมาปฏิปทาคือทางสายกลางกับ AI ก็เช่นเดียวกันไม่ปฏิเสธจนกลายเป็นความกลัวไม่หลงไหลจนสูญเสียความเป็นมนุษย์เราเรียนรู้ใช้ประโยชน์และวางใจเป็นกลางนี่คือการอยู่ร่วมกับเทคโนโลยีอย่างมีสติและปัญญาข้อ 6. สันติสุขในอนาคตเริ่มที่ใจในปัจจุบันสันติสุขของโลกอนาคตไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่า AI จะฉลาดแค่ไหนแต่อยู่ที่ว่าใจมนุษย์มีสติแค่ไหนถ้าใจมนุษย์เต็มไปด้วยโลภโกรธหลง AI ก็อาจถูกใช้เพื่อเบียดเบียนแต่ถ้าใจมนุษย์มีสติมีปัญญามีเมตตา AI ก็จะกลายเป็นเครื่องมือสร้างประโยชน์สร้างสันติและเกื้อกูลโลกสรุปว่าพุทธศาสนาไม่ได้สอนให้เราหนีโลกแต่สอนให้เราอยู่กับโลกอย่างรู้เท่าทัน AI คือบททดสอบใหม่ของจิตใจมนุษย์ถ้าเราฝึกสติรู้ทันความกลัวถ้าเราพัฒนาปัญญาเห็นตามความเป็นจริงเราจะไม่หวั่นไหวต่อการเปลี่ยนแปลงแต่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างสงบมั่นคงและมีเมตตาขอให้ทุกท่านใช้เทคโนโลยีด้วยใจที่ตื่นรู้และใช้ชีวิตในโลกอนาคตด้วยสันติสุขจากภายในขอทุกท่านเจริญในธรรมครับสาธุ